สวัสดีครับทุกคนวันนี้สิงโตพาไปนะครับพาทุกคนมาเที่ยวชมสถานที่ด้านนอกนะครับซึ่งอยู่ที่อินปิริยาการ์เด้นนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะครับที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลเล็กๆนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของสถานที่ออกกำลังกายรวมไปถึงสนามเด็กเล่นเล็กๆของเด็กๆด้วยล่ะนะครับ สำหรับการ์เด้นแห่งนี้นะครับเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในพื้นที่ด้านในนะครับว่าการ์เด้นแห่งนี้จะสวยงามแล้วก็มีภูมิทัศน์ที่โดดเด่นขนาดไหนติดตามชมในสิงโตพาไป EP นี้นะครับ